สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง C Play นะครับวันนี้อยู่ในเกม GTA นะครับผมเกมหมาของเรานะฮะกับการรีวิวตัวละครอายาโตะ1.5นะครับออกตัวก่อนเนาะคือผมเนี่ยยังไม่ได้ศึกษาสกิลละเอียดมากนะครับเพราะว่าตอนนี้ RO เนี่ยมันไม่ได้อยากจะอะไรเนาะแต่คือแบบผมรู้สึกว่า RO ตอนนี้เนี่ยมันสู้คนอื่นยากมากนะครับก็เลยไม่ค่อยได้ใส่ใจใช้พูดตามตรงเลยคือไม่ค่อยได้ใส่ใจทีม RO มากนะครับไม่ได้ศึกษาเมตาเนาะ แต่คิดว่าทีมเนี่ยก็คงเป็นอายาโตะแดงอายาโตะมืดนะครับแล้วก็ตัวของนากิที่มีเซลล์เนาะแล้วก็เอโตะนะครับแต่ว่าผมเนี่ยไม่มีเซลล์ของนากิฟ้านะครับเนาะก็คิดว่าน่าจะใช้เป็นตัวของทัทาระเขียวแทนนะครับเพราะว่ามันไม่มีเซลล์เนาะมันน่าจะดีสู้ตัวของนากิฟ้าไม่ได้นะครับส่วนข้างหลังเนี่ยเราจะใช้เป็นอากิระนะครับอันนี้คือคอมโบในความคิดเนาะในความคิด mindset คร่าวๆนะครับคิดว่าน่าจะเป็นทีมนี้นะครับสำหรับตัวของ RO นะครับเนาะ คิดว่ามันน่าจะไม่มีอะไรแปลกไปเพราะว่าตัวเราไม่มีนากิเนาะไม่มีนากิเนี่ยมันก็ความเก่งมันก็สู้กับการที่มีนากิเซลล์นากิไม่ได้นะครับซึ่งการที่มีเซลล์เนี่ยคิดว่าตัวมันเนี่ยเก่งกว่าทาทาระแน่นอนนะครับแต่ว่าด้วยความที่เราไม่มีเซลล์เนาะเราก็เลยจะเล่นทาทาระนะครับเพราะว่าทาทาระเนี่ยมันออกมาทีหลังตัวมันก็ค่อนข้างดีกว่านะครับในระดับหนึ่งเนาะมาเริ่มกันที่ตัวของอายาโตะ 1.5 นะครับมาอ่านสกิลกันก่อนเนาะลูกบอลนะครับเมื่อศัตรูที่มีเอฟเฟกต์กัดกร่อนนะครับ จุดอ่อนนะครับก็คือลงมือจะทำให้ HP สูงสุดของเป้าหมายเนี่ยลดลง 1% นะครับสูงสุด 4%แล้วก็เมื่อมีศัตรูในสนามนะครับที่มีเอฟเฟกต์กัดก่อนจุดอ่อนนะครับตัวของอายาโตะเนี่ยจะมีภูมิคุ้มกันต่อวีคแล้วก็การลดแรงสกิลด้วยนะครับผมซึ่งกัดก่อนจุดอ่อนเนี่ยทำให้ออสแตทของอีกฝ่ายเนี่ยลดลง 6% นะครับแล้วก็อัตราดูดเลือดและอัตราฟื้นฟูลดลง 40%ความเสียหายที่สร้างเพิ่มเติมเนี่ยลดลง 10%สูงสุดได้2ครั้งเลยก็คือ2สแต็กนะครับประมาณนี้เนาะก็คือเป็นในเรื่องของการที่ลดเนาะลดสเตตอีกฝ่ายเป็นหลักนะครับเนาะแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยมีการวีคนะครับมาดูที่สกิลกันนะครับก็คือเป็นสกิลตีเดี่ยวเนาะอายาโตะแปลกนะครับปกติเนี่ยจะมาตีหมู่เนาะแต่ว่าตัวโตะแสงกับโตะแดงนี่มาเป็นตีเดี่ยวนะครับมาเริ่มกันที่สกิล Active Skill เนาะอันนี้เรายังไม่ 3S นะครับนะฮะก็คือทำให้เป้าหมายเนี่ยได้รับเอฟเฟกต์กัดก่อนจุดอ่อนขั้นยอดนะครับเป็นเวลา1เทิร์นนะครับแล้วก็สร้างความเสียหายซุ่มยิงจุดอ่อนนะครับ420%ให้กับเป้าหมาย1เป้าหมายนะครับซึ่งกัดก่อนจุดอ่อนเราอ่านไปแล้วเนาะแต่ว่าอันนี้เป็นขั้นยอดนะครับจาก 6% เนาะมันจะกลายเป็น 8% นะครับแล้วก็ซุ่มยิงจุดอ่อนเนี่ยก็คืออัตราครินะครับเพิ่มเป็น2เท่าเนาะแล้วดาเมจที่สร้างต่อเป้าหมายที่มีกัดก่อนจุดอ่อนเนี่ยเพิ่มขึ้น 80%นะครับซึ่งมันจะเอาไว้ไปคอมโบกับการที่มี Passive Skill เนาะที่สามารถทำให้เปิดเทิร์นด้วยกันที่ใช้การ์ดแอคทีฟได้นะครับเราก็จะไปตีซ้ำตัวนั้นเนาะก็จะโดนดาเมจเพิ่มเติมนะครับต่อมาสกิลแพสซีฟนะครับเริ่มกันที่0 ดาวก่อนเลยนะครับ0 ดาวเนี่ยก็คือเมื่อเริ่มเทิร์นฝ่ายเรานะครับจะอิงตามเลเวลสูงสุดของตัวเองในช่องสกิลนะครับโดยที่ตัวของอายาโตะเนี่ยต้องมีอย่างน้อยเลเวล1นะครับแล้วก็จะทำการใช้สกิลแอคทีฟใส่เป้าหมายที่มี HP ต่ำที่สุดทันทีนะครับสัดส่วนต่ำที่สุดก็คือ HP เนี่ยต่ำที่สุดนะครับอีกทั้งเนี่ยทำให้ตัวฝ่ายเราทั้งหมดนะครับได้รับเอฟเฟกต์บัฟเนาะเป็นเวลา1เทิร์นนะครับก็คือความเสียหายแอคทีฟสกิลเพิ่มขึ้น 20%แล้วก็ความเสียหายจากสกิลที่ไม่ใช่แอคทีฟสกิลเพิ่มขึ้น 30%หมายความว่าถ้าบนมือเรามีอายาโตะขั้น2ตัวของอายาโตะเนี่ยก็จะใช้สกิลขั้น2เปิดเทิร์นแต่ถ้าเรามีขั้น3ตัวของอายาโตะก็จะใช้สกิลขั้น3เปิดเทิร์นนะครับประมาณนี้เนาะต่อมานะครับเอฟเฟกต์1 ดาวนะครับทุกครั้งที่มีตัวละครอัลกิริอยู่บนสนามเนาะจะทำให้ค่าเบสสแตทของฝ่ายเราเพิ่มขึ้น 5% นะครับซึ่งพูดง่ายๆคือมี4ตัวก็ 20%นะครับแล้วก็ความเสียหายแอคทีฟของตัวอายาโตะเนี่ยเพิ่มขึ้น 5%นะครับเมื่อเริ่มเทิร์นฝ่ายเราหรือเมื่อตัวของอายาโตะเนี่ยใช้แอคทีฟนะครับจะทำให้เบสสแตทของตัวละครอัลกิรินะครับเพิ่มขึ้น 6%นะครับแล้วก็ความเสียหายเนี่ยที่สร้างเพิ่มขึ้น 5%นะสูงสุดได้3ครั้งเท่ากับว่าเทิร์นแรกเนี่ยจะมีเบสสแตทถ้าเราได้เปิดก่อนเนาะเท่ากับว่าจะได้เบสสแตทมาถึง 26%นะครับก็ถือว่าเยอะในระดับหนึ่งเลยนะครับต่อมานะครับเอฟเฟกต์3 ดาวนะครับเมื่อศัตรูที่มีเอฟเฟกต์กัดก่อนจุดอ่อนนะครับใช้ Active Skill เนาะจะทำให้เป้าหมายนั้นเนี่ยได้รับเอฟเฟกต์หยุดชะงักก็คือการหลุมดำมีหลุมดำนั่นเองนะครับก็คือเวลาเราตีไปเขาตีกลับมาแล้วเขาไม่มีการหลุมดำเนี่ยเขาติดหลุมดำได้เลยครับแล้วก็เมื่อศัตรูที่มีเอฟเฟกต์หยุดชะงักเนี่ยใช้ Active Skill นะครับจะทำการโต้กลับนะครับใส่เป้าหมายนั้นทันทีเนาะสร้างความเสียหายซุ่มยิงจุดอ่อนเท่ากับ200%นะครับของพลังโจมตีตัวอายาโตะเนาะ แล้วก็เมื่อ HP ของตัวละครฝ่ายศัตรูเนี่ยลดลงต่ำกว่า 60%เป็นครั้งแรกนะครับ
ค่าความสามารถด้าน HP นะครับแล้วก็ความสามารถด้านการโจมตีของเป้าหมายเนี่ยจะลดลง 10% 2 เทิร์นนะครับเนาะซึ่งก็เอาไว้คอมโบกับตัวของอายาโตะมืดได้ดีนะเพราะอายาโตะมืดมันตีหมู่นะครับประมาณนี้เนาะก็คืออ่าโดยรวมแล้วเนี่ยมันเป็นตัวที่เก่านะครับตัวที่เก่าเนาะแต่ว่าคิดว่ามันจะยังคงเล่นในเมตาได้อยู่ถ้าเราได้เปิดก่อนนะครับเน้นนะว่าถ้าเราได้เปิดก่อนเนาะเพราะว่าพวกระดับท็อปเซิร์ฟอย่างของกิลซับบาร์เนาะที่เราเจอในตัวดวลสูงสุดนะครับเขาก็ยังใช้ RO กันอยู่นะแล้วก็ใช้เป็น RO ที่มีอายาโตะนะครับก็สามารถไต่เข้ามาได้รอบลึกเหมือนกันเนาะก็คือชนทีมเมตาได้นั่นแหละไม่ว่าจะเป็น CCG อันเทไม่มีองค์กรแต่ว่าก็ต้องมีเงื่อนไขคือต้องเปิดก่อนแล้วก็ต้องปั้นมาสุดในระดับหนึ่งนะครับสำหรับใครที่คิดจะเล่นเนาะก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรนะลงลงทุนลงแรงในระดับหนึ่งนะครับสำหรับตัวของอายาโตะนะครับเนาะมาเดี๋ยวเราจะไปเทสกันเดี๋ยวเราขออนุญาตไปอย่างเร่งเร็วเนาะอย่างเร่งเร็วอะไรล่ะเร่งรีบแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีแข่งรอบดวลสูงสุดนะครับก็เดี๋ยวเราขอย้ายเซลล์คร่าวๆแล้วกันเนาะหรือว่าเดี๋ยวค่อยย้ายดีเนาะย้ายเลยแล้วกันนะครับย้ายกับนิชิกิแล้วกันเนาะง่ายๆนะครับย้ายกับนิชิกิแล้วก็นี่นะครับนี่เนาะแล้วก็ตัวของโตมืดนะครับโตมืดก็ต้องย้ายเนาะเพราะว่าโตมืดเรายังไม่ได้ใส่ของนะครับโตมืดนี่เราย้ายกับตัวของลิเซแล้วกันเนาะง่ายๆนะครับเราใส่เป็นออฟเน้นดาบเลยเนาะนี่คือเน้นโจมตีเลยนะครับเราไม่ได้โฟกัสเรื่องการหลุมดำหรืออะไรเพราะเดี๋ยวเราใช้อากิระนะครับต่อมามีตัวไหนที่เราต้องใส่เอโตะเนาะเอโตะน่าจะไม่มีของนะครับเอโตะยังมีของอยู่โอเคเอโตะยังมีของอยู่นะครับแต่ว่าเม็ดลุงไม่มีเนาะเราสลับเม็ดลุงของลิเซมาให้นะครับแค่นั้นเลยเนาะคิดว่าเราเปลี่ยน3ตัวก็น่าจะพอแล้วหรือเปล่าทาทาระไม่น่าต้องเปลี่ยนนะทาทาระอยู่ไหนทาทาระก็ต้องเปลี่ยนแฮะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเอโตะเดี๋ยวเรากลับไปเนาะเดี๋ยวมันเปลี่ยนมันมั่วนะครับเพราะฉะนั้นเอโตะเราจะไปย้ายของสักครู่หนึ่งนะฮะอยู่ไหนลิเซโอเคเราย้ายตัวนี้แต่ว่าเราจะไปย้ายเป็นของลิเซคิดมัดเนาะเพราะลิเซคิดมัดมันมีเซลล์ประจำตัวแต่ว่าเอโตะเราไม่ต้องใช้เซลล์นะครับเรามีเซลล์ใส่อยู่แล้วนี่นะแล้วก็ตัวของทาทาระนะครับเราจะไปใช้ตัวของลิเซวาเลนไทน์เราจะเทสได้ไม่เยอะเนาะนะครับอันนี้ขอบอกก่อนเนาะเราเทสให้ได้ไม่เยอะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีดวลสูงสุดเนาะทาทาระมีอันนี้อยู่แล้วเราจะไม่ต้องย้ายนะครับไปเริ่มกันเลยนะฮะไปยังกิจกรรมผมก็เองก็ไม่รู้ว่ามันจะสู้ได้เมตาในระดับไหนเนาะมาดูไปด้วยกันนะฮะนี่นะ CP ก็โอเคในระดับหนึ่งนะครับก็ถือว่าสูงในระดับหนึ่งเนาะซึ่งการมีอายาโตะแดงเนี่ยมันทำให้อายาโตะมืดเนี่ยมันสามารถอัพแรงได้นะเพราะว่ามันไล่ฟรี1ใบนะครับที่เรารู้กันก็คือไล่ฟรี1ใบก็ทำให้มันมีโอกาสที่จะให้มันไม่มีโอกาสหรอกอายาโตะมันอัพการ์ดแน่ๆนะครับสำหรับเวลาเรากดการ์ดเนาะเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะไม่ต้องใช้ฮิเดะก็ได้นะครับเราลองทีมนี้ก่อนเลยนะครับโอเคจะอายาโตะเหมือนกันนะครับไล่ใส่นะไล่ฟรีแล้วก็อายาโตะมันจะโดดออกไปเตะเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องกลัวเนาะว่าเราจะไม่มีการใช้นะครับแล้วก็สแปมอายาโตะไปเลยนะครับกลัวแบบเดี๋ยวอายาโตะไม่อัพเนาะก่อนหน้านี้เราต้องใช้ฮิเดะเพื่อให้อายาโตะมันอัพการ์ดนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้เนาะเพราะว่าอายาโตะมันอัพการ์ดได้เลยนะครับเห็นไหมนี่แต่ทีมเขาค่อนข้างอึดเลยเนาะอาจจะเป็นเพราะว่านากิจริงๆก็ได้นะครับเซลนากิเนี่ยอาจจะเป็นตัวสำคัญจริงๆเนาะใครไม่มีเนี่ยผมว่า RO ก็น่าจะเล่นลำบากในระดับหนึ่งนะครับรอดูกันว่าเราจะโดนสวนไหมนะครับ
เจ็บเจ็บมีสิทธิ์ล่วงนะครับอายาโตะเนี่ยเรียบร้อยมีเซลล์ของตัวเขาเลยนะจับมือนะครับล่วงนะครับนี่เห็นไหมบอกแล้วนะครับเห็นว่าตัวนากิเซลล์สำคัญเนาะอันนี้คือมีคลิปให้เห็นเลยนะครับไม่มีการอะไรตัดต่ออะไรเกิดขึ้นนะเห็นชัดๆเลยนะครับว่าตัวของอายาโตะเนี่ยมันจำเป็นต้องมีนากิเนาะคือนากิเซลล์เนี่ยมันอึดมากนะครับอันนี้ผมกล้าพูดเลยเนาะจากการที่เจอในดวลสูงสุดนะครับเซลล์มันอึดมากๆนะครับโอเคกีฬาจะล่วงนะครับการเขาสวยนะครับอายาโตะขึ้น3 ใบเลยนะครับโอเคฮะเราพลิกมาชนะนะครับอันนี้คือเราพลิกชนะนะครับไม่ได้ชนะขาดเนาะผมจริงๆรู้สึกเสียดายนะครับที่ตอนนั้นไม่ได้ทำเซลล์นากิเนาะเพราะคิดว่าการที่เซลล์มาเนี่ยแสดงว่าตัวยืนหลังเนาะมันน่าจะมาอีกไม่นานนะครับมันน่าจะมาแบบอีกไม่นานก็ตัวจะมาผมก็เลยไม่ได้ทำเซลล์นะครับแต่ถ้าทำมาแล้วก็อึดมากๆเลยครับเดี๋ยวเราจะลองเล็งเอโตะก่อนนะครับไม่เข้าเลยนะครับอึดจริงๆเนาะอึดจริงๆนะครับอึดแบบไม่ได้อวยไม่ได้อะไรเลยนะครับทีมเขาอึดมากๆนะการที่มีฮิเดะเนี่ยขออภัยมีตัวของนากิเนี่ยโอเคเหมือนเมื่อกี้เราเล่นผิดเนาะเราไปใช้อายาโตะนะครับเราต้องใช้อายาโตะแดงนะครับเพื่อเพิ่มความสามารถเนาะคิดว่าน่าจะต้องเล่นอย่างนั้นนะครับก็คือตัวของอายาโตะแดง1 ใบเมื่อกี้จริงๆแดงควรใช้ใบที่2เนาะแล้วเราก็ใช้มืดใบที่3แต่ว่าเราใช้มืดเพื่อให้แดงเนี่ยมันรวมการ์ดนะครับเหตุผลมีแค่นั้นเลยเนาะเราใช้เพื่อให้แดงรวมการ์ดนะครับจริงๆแล้วต้องเอโตะเนาะอายาโตะแดงแล้วก็อายาโตะมืดนะครับโอเคนี่เดี๋ยวเรายอมให้เขาเนาะถือว่าได้ทดลองจริงจังนะครับรอบนี้เนาะก็อีกสักประมาณ3 ตาแล้วกันนะครับประมาณสัก3 ตาเราได้ความรู้เนาะในระดับหนึ่งนะครับก็คือตัวของอายาโตะเนี่ยมันต้องใช้การ์ดนะครับเพื่อเพิ่มสเตตให้เพื่อนเนาะเพราะอายาโตะเนี่ยเวลาเพิ่มสเตตให้เพื่อนแล้วเนี่ยมันค่อนข้างอึดนะครับเมื่อกี้เราเวลาโดนเขาตีเห็นไหมเราโดนน้อยเนาะแล้วก็เขาเนี่ยวางยาก็คือฮิเดะเขามีอัพแรงการ์ดนะครับเราโดนขั้น3เราก็เจ็บนะครับว้าคนเดิมเสียดายนะครับไม่ได้ทำเซลนากิเนาะใครมีเซลนากิก็ใช้นากิแทนทาร่าผมว่าน่าจะเวิร์กเลยนะครับเจอคนเดิมแล้วนี้เราไม่ยอมแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวแรงเราตกเป็นแรงม่วงเนาะเราขี้เกียจมาไต่ใหม่นะครับอันนี้เราไม่มีหลุมดำนะอันนี้คืออายาโตะเราไม่มีหลุมดำนะไม่ดีนะห้ามทำตามนะครับใครอยากเล่นก็แนะนำว่าไปหาหลุมดำมาใส่ก่อนกันหลุมดำใส่ก่อนก็ดีนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้สุ่มต่อเนาะเพราะว่าน้องหัวฟ้าเรายังไม่ได้สุ่มเลยนะครับเพราะว่าตัววิลเลียมเนี่ยเขาไม่ได้อยากจะเล่น RO แบบเต็มพิกัดเนาะเราก็เลยสนับสนุนเขาด้วยกันที่ว่าบอกไม่เป็นไรไม่ต้องเติมตัวของ RO ก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าผมดูแล้วเนี่ยทรง RO มันเป็นทรงฉาบฉวยเนาะมาแป๊บเดียวแล้วก็ลงมาแป๊บเดียวแล้วก็ลงนะครับต้องยอมรับตามตรงแล้วว่า RO เนี่ยมันมาทรงแนวฉาบฉวยตั้งแต่แรกนะคือแบบมาแป๊บหนึ่งก็ออกมาแป๊บก็ออกนะครับข
ก็เลยบอกว่าแล้วแต่เขาเลยแล้วกันถ้าเขาอยากทำก็ไม่ว่ากันนะครับแล้วอายาโตะล่วงอย่างเงี้ยเจอ TCG ฟูลเข้าไปเจ็บอยู่นะครับนี่เราก็แรงเหมือนกันนะตัวของอายาโตะแดงเนี่ยผมมองว่ามันยังเก่งอยู่นะครับเพียงแต่ว่ามันมาในเวลาที่แท็กอื่นๆเนี่ยมันได้ตัวใหม่ๆไปแล้วมันก็เก่งมากๆนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าสู้ยากเนาะแต่อย่างที่บอกเนาะคือถ้าเราบ้านโตแล้วเราปั้นมาดีในระดับหนึ่งอันนี้ขอใช้คำว่า ID ที่เห็นอยู่เนี่ยคือบ้านโตแต่ว่าไม่ได้ปั้นมาดีนะครับเพราะว่า RO เนี่ยเราย้ายของออกเราย้ายอะไรออกมาหมดแล้วนะครับเนาะเราย้ายของให้ดูสดๆเลยเห็นไหมว่าเราย้ายของจริงๆนะครับ RO เราไม่ได้มีหมกเม็ดอะไรนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้เราไม่ได้เล่นนี่เห็นไหมนี่นากินะครับนี่เจอคนดังครับเทพฮาคุจินะครับโอเคเราก็กดเอโตะไปนะครับเหมือนเดิมนะครับเราจะเล็งเอโตะก่อนนะครับไหนดูนี้เราจะสู้ฮาคุจิได้ไหมนะฮะไปโอเคครับโอเคอยู่แล้วเราออกให้เนาะเนี่ยประมาณนี้นะก็สำหรับRO อาจจะไม่เยอะมากนะครับเพราะว่าบอกตามตรงสารภาพตามตรงว่าผมก็ไม่ได้ศึกษาเมตา RO มาในระดับหนึ่งแล้วครับนานแล้วเนาะเพราะว่ามันเมตาฉาบฉวยครับเราศึกษาไปแป๊บเดียวก็ตกแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าจากที่วิเคราะห์และเห็นเนาะก็คือทีมนี้เนี่ยน่าจะเวิร์กนะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าเปลี่ยนตัวของทาทาราฟเขียวนะครับเป็นตัวของนากิมีเซลน่าจะดีกว่านะครับเพราะเซลมันเนี่ยเหมือนจะมีอัพแรงให้เพื่อนด้วยเนาะนะครับเหมือนจะมีอัพแรงให้เพื่อนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ดีกว่าทาทาราเนาะทาทาราเนี่ยมันเป็นสายตีวีคนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นเมตาของการกันวีคเนาะไม่ว่าจะมีตัวล้างวีคใส่เซลกันวีคนะครับมันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าถ้าเลี่ยงการใช้ทาทาราได้ก็จะเป็นการดีนะครับมันจะเหมือนกับว่าถ้าเรามีทาทาราเนี่ยแล้วเขามีกันวีคหรือมีตัวล้างวีคเนี่ยเหมือนเราเสียสล็อตฟรีนะครับในเรื่องของการบัฟเนี่ยนากิมันก็ดีกว่าเนาะถ้ามีเซลนะครับมาเรามาตีกระต่ายกันนะครับตอนนี้4 เทิร์นเนาะโดยทีมที่เราใช้เนี่ยเราใช้เป็นทีมนี้นะครับผมก็คือเปลี่ยนจากอายาโตะมืดเนาะเป็นอายาโตะแสงนะครับเพราะว่าตัวของอายาโตะแสงเนี่ยมันตีได้ทีกว่านะครับแต่ว่าถ้าตัวดาเมจเนี่ยมันก็สู้อายาโตะมืดไม่ได้เนาะแต่ว่าเราเน้นตีทีเพื่อแบกดีบัฟนะครับประมาณนี้ไปเราต้องรีบย้ายของกลับนะฮะทำเวลานิดนึงการ์ดอย่างนี้การ์ดมีรางนะฮะเซนขึ้นมาขนาดนี้คือมีรางเน่านะครับการ์ดโอ้อายาโตะโอ้โหการ์ดที่สุดของความไม่สวยนะครับขอรีสักทีหนึ่งได้ไหมขอรีสักทีหนึ่งนะครับขอรีสักทีหนึ่งเนาะขออภัยนะขอรีสักทีหนึ่งมันไม่สวยจริงๆครับเห็นแล้วมันขัดตาครับอาจจะมีทีมดีกว่านี้นะอันนี้ผมแค่แนะนำเป็นแนวทางนะครับเนาะแต่ว่าผมมองว่าทีมนี้มันก็ดาเมจก็แรงแล้วนะครับทำคะแนนได้ง่ายๆแล้วเนาะใครปั้นไว้6 ดาวนี้ก็คะแนนก็น่าจะพุ่งในระดับหนึ่งเลยนะครับโอเคอย่างนี้น่าสวยอยู่นะอันนี้น่าจะคุยกันได้นะเอ้ยเซนอย่ามาบ่อยโอเคอีเดียไป1 ใบนะฮะแล้วก็อายาโตะใช้อายาโตะแสงเพื่อเจาะเกาะเนาะนะครับทำไมถึงใช้อายาโตะแสง1 ใบเพราะว่าเราใช้เพื่อเจาะเกาะนะครับเฮ้ยมันมีท่าถอยหลังด้วยเหรอไหนดูดิไปไหนดูดิเฮ้ยบินถอยหลังพี่ชายมูนวอล์กเหรอพี่ชายเนี่ยแต่งไมเคิลแจ็คสันด้วยเนี่ยไมเคิลแจ็คสันนะฮะฮีฮาหรือเปล่าฮีฮาหรือเปล่านะครับเหมือนเดิมครับก็เจาะเกาะไปทุกเทิร์นครับระบายการ์ดแต่ว่าอันนี้ก็คือให้ระบายเพื่ออะไรครับโอ้โหการ์ดโอ้การ์ดคือแบบRO เนี่ยตอนนี้มันควรมีได้แล้วนะตัวเคลียร์ไม้ตายนะครับ
แท็กอื่นเขามีหมดแล้วนะโทกะก็อันเทเนาะ CTG ก็ไอเซนะครับส่วนไม่มีมังกรก็ลิเซเนาะควรมีได้แล้วนะครับผู้พัฒนามันจะมาหลังเขาตลอดไม่ได้นะมาก่อนเขาบ้างนะครับโอ้โหเห็นการแล้วปวดใจไม่ขึ้นเลยไม่ต้องมารักกันขนาดนั้นก็ได้โตแสเราว่าเราก็กดการ์ดนายทุกเทิร์นนะทำไมการ์ดนายยังเยอะอยู่ล่ะโอเคโอเคโอ้โหมาใบสุดท้ายเพื่ออะไรเกมอัพขั้น3ได้ไหมเนี่ยอัพไม่ได้นี่เสียเลยนะน่าจะได้ละมั่งอัพไปหน่อยเพื่อนอัพขั้น3โอเคยังดีขั้น3นะครับน้อยมากเลยฮะคะแนนจริงมันควรได้เยอะกว่านี้นะ8 ล้านได้นะครับถ้าการ์ดมันไม่ขึ้นอายาโตะแสงนะครับเนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับทีมตัวของตีกระต่ายอายาโตะ 1.5 นะครับก็โดยรวมแล้วเนี่ยผมให้ RO เนี่ยมันเก่งขึ้นมาในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าบางคนเขาก็ยังไม่ใช้เนาะเขาก็เลือกที่จะเล่น1อายาโตะมืดแล้วก็4ซัพพอร์ตนะครับเพื่อให้อายาโตะมืดนี่มันแรงแบบหูดับนะครับมันก็มีหลายคอมเนาะเพราะว่าตัวมันเนี่ยก็รัดมาก็จริงแต่ว่าเซิร์ฟนอกก็โดนย้ำไม่ต่างจากเรานะครับอันนี้บอกก่อนเนาะเซิร์ฟนอกคือโดนย้ำไม่ต่างจากเรานะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับสำหรับการอัพดาวที่ต้องมีเนาะก็คือการหลุมดำนะครับนี่เนาะนะครับอันอื่นเนี่ยผมมองว่าไม่ได้จำเป็นเนาะขอแค่ได้การหลุมดำนี่ก็โอเคแล้วนะครับผมเนาะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของอายาโตะ 1.5 นะครับให้เก่งแหละเก่งนะครับยังเก่งอยู่เนาะยังเก่งในปัจจุบันแต่ว่าอาจจะต้องพึ่งพลังบ้านในระดับหนึ่งนะครับเพื่อที่จะเปิดก่อนเพื่อที่จะของแน่นเนาะพลังบ้านไม่พอนะครับพลังบ้านกวงๆนี่คือไม่ค่อยช่วยนะครับแต่ถ้าพลังบ้านเยอะแล้วก็อัดของมาแน่นเนี่ยผมบอกเลยว่ามันก็ยังเล่นได้นะครับสำหรับ RO เนาะอาจจะสมบุกสมบันไปหน่อยนะครับชุดต้องดิ้นกันหน่อยนะครับประมาณนี้เนาะสำหรับตัวของRO ในปัจจุบันนะครับกับตัวของอายาโตะ 1.5 นะครับส่วนน้องหัวฟ้าก็อาจจะไม่มีคลิป PVE PVP เนาะเพราะว่ามันเป็นตัว PVE นะครับแต่ว่าเดี๋ยวคลิปสุ่มเนี่ยจะทำออกมาตอนที่เราสามารถสุ่มได้สัก2การันตีนะครับผมตอนนี้ก็เกือบแล้วนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ